ทะเลผักชาทะเลเป็นข้อดีก็คือทะเล Let's try อันนี้เป็นปลา the flour. Tasty. And what's the Thai word for calamari? ปลาหมึก Lamuk? ปลาหมึก Lamuk? ปลาหมึก Lamuk? เดี๋ยว Gung. กุ้ง Gung.